ลิ่นดินชื้นผสมกับไอดินที่ลอยมาจากทุ่งนาหลังบ้านยังคงเป็นเช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยนทานตะวันสูดหายใจลึกๆพยายามซึมซับความคุ้นเคยที่ไม่ได้สัมผัสมานานนับ10 ปีรถแท็กซี่คันเก่าจอดส่งเธอหน้าบ้านไม้2 ชั้นสีซีดที่เคยเป็นโลกทั้งใบของเธอในวัยเด็กตอนนี้มันดูเงียบงันและอ้างว้างเกินกว่าที่เธอจะจดจำได้แม่จากไปแล้วทิ้งไว้เพียงบ้านเก่าความทรงจำและความรู้สึกหนักอึ้งที่เกาะกุมหัวใจทางตะวันมาตลอดหลายปีการกลับมาที่นี่ไม่ใช่การกลับบ้านแต่เป็นการกลับมาจัดการกับสิ่งที่เหลืออยู่ทานตะวันลงจากรถพร้อมกระเป๋าเดินทางเพียงใบเดียวใบหน้าเรียบเฉยภายใต้หมวกปีกกว้างซ่อนแววตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเธอหันไปจ่ายเงินค่ารถก่อนที่เสียงเครื่องยนต์จะดับลงพร้อมกับความเงียบที่เข้าปกคลุมรอบกายประตูรั้วไม้สนิมเคราะห์เปิดออกด้วยเสียงเอียดอาร์ตบาดหูทานตะวันเดินเข้าไปในบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากใยภาพความทรงจำมากมายผุดขึ้นมาเป็นฉากๆราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานห้องครัวที่แม่เคยทำกับข้าวหอมๆห้องนั่งเล่นที่เคยมีเสียงหัวเราะห้องนอนที่เคยเป็นที่พึ่งพิงและสวนหลังบ้านที่เป็นที่ซ่อนความลับและคำสัญญาของเธอ2 วันผ่านไปอย่างเชื่องช้าทานตะวันจัดการทำความสะอาดบ้านไปทีละนิดเก็บกวาดข้าวของของแม่ที่ยังหลงเหลืออยู่ทุกสิ่งล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เธอพยายามจะลืมแต่การกลับมาที่นี่กลับเป็นการรื้อฟื้นบาดแผลที่เธอคิดว่ารักษาหายแล้วให้กลับมาปวดร้าวอีกครั้งในบ่ายวันหนึ่งขณะที่ทานตะวันกำลังเช็ดฝุ่นบนกรอบรูปเก่าๆเสียงเคาะประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้นเบาๆเธอชะงักไปเล็กน้อยคิดว่าคงเป็นคนส่งของหรือคนรู้จักของแม่ที่แวะมาเยี่ยมทานตะวันเดินไปเปิดประตูด้วยความรู้สึกที่คาดเดาไม่ได้ร่างโปร่งระหงของหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าทำให้ลมหายใจของทานตะวันสะดุดดวงตาเรียวสวยภายใต้แพรขนตาหนาคมริมฝีปากอิ่มที่คลี่ยิ้มบางๆผมยาวสลวยที่ถูกรวบไว้อย่างเป็นระเบียบทุกสิ่งยังคงเป็นเหมือนเดิมราวกับเวลาไม่เคยผ่านพ้นทานตะวันเสียงหวานใสนั้นเรียกชื่อเธอแผ่วเบาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่ทานตะวันเคยคิดถึงจนแทบบ้าพี่ทับทิมเองนะแวะมาดูว่ามีอะไรให้ช่วยไหมหัวใจของทานตะวันเต้นรัวๆเธอพยายามควบคุมสีหน้าและแววตาให้เป็นปกติที่สุดทับทิมรักแรกและรักเดียวที่เธอเคยสัญญากันไว้ใต้แสงจันทร์เมื่อ10 ปีก่อนคนที่จู่ๆก็หายไปจากชีวิตเธออย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบทับทิมทานตะวันพึมพำชื่อนั้นเบาๆแทบไม่ได้ยินเธอรู้สึกราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ไม่รู้จะพูดอะไรออกไปดีทับทิมยังคงยิ้มอบอุ่นเหมือนเดิมไม่มีแววตำหนิหรือคำถามใดๆในดวงตาคู่นั้นเธอถือตะกร้าไหวเล็กๆที่มีผลไม้และขนมใส่มาเห็นว่าเพิ่งกลับมาคงจะเหนื่อยนะทานตะวันก้าวถอยหลังเล็กน้อยเปิดทางให้ทับทิมเข้ามาในบ้านขอบคุณค่ะเธอพูดด้วยเสียงที่แหบพร่าไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกจ้ะทับทิมเดินเข้ามาในบ้านอย่างคุ้นเคยสายตาของเธอกวาดมองไปรอบๆอย่างพินิจพิจารณาแม่ของทานตะวันเป็นเหมือนแม่ของพี่เลยท่านจากไปก็รู้สึกใจหายบทสนทนาดำเนินไปอย่างตะกุกตะกักทานตะวันพยายามรักษาระยะห่างพูดคุยเฉพาะเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับงานศพและสภาพบ้านทับทิมยังคงเป็นคนใจเย็นและอ่อนโยนเธอเสนอตัวช่วยจัดข้าวของทำความสะอาดและดูแลเรื่องต่างๆให้ทานตะวันอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อช่วงบ่ายคล้อยใกล้จะเย็นทับทิมชวนทานตะวันออกไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้านจำได้ไหมว่าเราเคยเล่นอะไรกันตรงนี้เธอถามพร้อมชี้ไปยังมุมหนึ่งของสวนที่เคยมีต้นมะม่วงใหญ่
ทานตะวันมองตามมือของทับทิมไปยังต้นไม้ที่คุ้นตาภาพในอดีตฉายชัดขึ้นมาอีกครั้งพวกเธอมักจะใช้เวลาช่วงเย็นอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้นั้นแบ่งปันความฝันและคำสัญญาจำได้สิทานตะวันตอบเสียงแผ่วทับทิมเดินนำไปยังมุมหนึ่งของสวนต้นไม้ใหญ่ที่เคยเป็นพยานรักของพวกเธอในวัยเด็กยังคงยืนต้นอย่างสง่างามเธอใช้นิ้วลูบไล้ไปตามลำต้นที่มีรอยสลักเก่าๆทานตะวันทับทิมชื่อของพวกเธอยังคงปรากฏอยู่คู่กันต้นไม้แห่งคำสัญญาทานตะวันพึมพำเธอจำได้ว่าพวกเธอเคยสัญญากันไว้ว่าจะไม่มีวันทอดทิ้งกันจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาในคืนนั้นค่ำคืนนั้นแสงจันทร์สาดส่องลงมาต้องสวนหลังบ้านอีกครั้งทานตะวันและทับทิมนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ความเงียบเข้ามาแทนที่บทสนทนาความคิดถึงที่ล้นอยู่ในใจทานตะวันเริ่มปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงเธอหันไปมองทับทิมที่กำลังมองแสงจันทร์อย่างเหม่อลอยใบหน้าด้านข้างของทับทิมยังคงงดงามและเปี่ยมเสน่ห์เหมือนเดิมทับทิมหันมาสบตากับทานตะวันดวงตาของเธอฉายแววบางอย่างที่ทานตะวันไม่สามารถอ่านได้มันคือความห่วงใยความคิดถึงหรือความรู้สึกที่มากกว่านั้นทับทิมค่อยๆเอื้อมมือมาจับมือของทานตะวันเบาๆสัมผัสที่คุ้นเคยทำให้หัวใจของทานตะวันเต้นระรัวทานตะวันทับทิมเรียกชื่อเธอเสียงแผ่วจำได้ไหมคืนที่เราสัญญากันว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปทานตะวันพยักหน้าช้าๆปล่อยให้ความรู้สึกถาโถมเข้ามาจำได้ค่ะทับทิมกระชับมือของทานตะวันแน่นขึ้นพี่ไม่เคยลืมคำสัญญานั้นเลยนะเสียงของเธอเต็มไปด้วยความจริงใจและเศร้าสร้อยในใจพี่ทานตะวันยังเป็นคนสำคัญเสมอความรู้สึกที่ทานตะวันพยายามกลบฝังมานานนับ10 ปีเริ่มปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้สายตาที่เชื่อมโยงกันทำให้ความปรารถนาที่ถูกเก็บซ่อนไว้ค่อยๆก่อตัวขึ้นทับทิมค่อยๆโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ทานตะวันอย่างช้าๆริมฝีปากอุ่นของเธอแตะลงบนริมฝีปากของทานตะวันอย่างอ่อนโยนสัมผัสแรกนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งทานตะวันหลับตาลงปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงในห้วงอารมณ์ที่คุ้นเคยทับทิมเริ่มจูบทานตะวันอย่างช้าๆและอ่อนโยนแต่ความลึกซึ้งในจูบนั้นทำให้ทานตะวันรู้สึกราวกับกำลังจะขาดใจเธอยกมือขึ้นโอบรอบคอของทับทิมตอบรับจูบนั้นด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความคิดถึงความปรารถนาและความเจ็บปวดลิ้นร้อนไล่เลี่ยกันอย่างช้าๆดูดดื่มราวกับจะชดเชยเวลาที่ขาดหายไปนานนับ10 ปีทานตะวันรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวของทับทิมกลิ่นที่เธอเคยชอบและคุ้นเคยจนฝังใจความร้อนรุ่มในกายเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรงทับทิมใช้มืออีกข้างลูบไล้ไปตามแผ่นหลังของทานตะวันอย่างอ่อนโยนแต่กลับปลุกเร้าความรู้สึกภายในให้ตื่นขึ้นแต่แล้วภาพในอดีตก็แวบเข้ามาในหัวของทานตะวันความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้งกลับมาอีกครั้งเธอผลักทับทิมออกไปเบาๆใบหน้าแดงก่ำไปด้วยความสับสนและอับอายไม่ทานตะวันพูดเสียงสั่นไม่เอาค่ะเรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ทับทิมมองเธอด้วยแววตาเศร้าสร้อยเธอพยายามจะเอื้อมมือมาจับทานตะวันอีกครั้งแต่ทานตะวันกลับลุกขึ้นยืนแล้วเดินหนีไปจากสวนหลังบ้านทิ้งให้ทับทิมนั่งอยู่เพียงลำพังภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาดวงตาของทับทิมเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและผิดหวังเธอได้แต่หวังว่าความรู้สึกที่ยังคงอยู่ในใจทานตะวันจะกลับมาอีกครั้งคืนนั้นทานตะวันนอนไม่หลับเธอพลิกตัวไปมาบนเตียงเก่าที่คุ้นเคยภาพจูบใต้แสงจันทร์ยังคงติดตาและสร้างความสับสนวุ่นวายในใจ
ธอโกรธตัวเองที่เผลอไถไปกับความรู้สึกในอดีตแต่ลึกๆแล้วเธอก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการได้ใกล้ชิดทับทิมอีกครั้งทำให้หัวใจที่ด้านชาของเธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเช้าวันรุ่งขึ้นทานตะวันพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเธอออกไปตลาดแต่เช้าเพื่อซื้อของเข้าบ้านหลีกเลี่ยงการพบเจอทับทิมแต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลกเมื่อกลับมาถึงบ้านทับทิมก็ยืนอยู่หน้าประตูบ้านพร้อมกับถุงกับข้าวในมือทานตะวันไปตลาดมาเหรอจ๊ะทับทิมถามด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้พี่เห็นว่าวันนี้เป็นวันพระเลยทำกับข้าวมาฝากทานตะวันรู้สึกอึดอัดแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เธอพยักหน้ารับขอบคุณค่ะทับทิมวางถุงกับข้าวลงบนโต๊ะในครัวอย่างเป็นธรรมชาติเธอดูสบายๆเหมือนกับเมื่อก่อนที่เคยอยู่ด้วยกันทานตะวันพยายามรักษาระยะห่างแต่ทับทิมก็ดูเหมือนจะไม่มีท่าทีที่จะถอยห่างไปไหนเธอช่วยทานตะวันจัดของทำกับข้าวและดูแลบ้านเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว2-3 วันต่อมากิจวัตรของพวกเธอก็เป็นเช่นนี้ทานตะวันพยายามหลีกเลี่ยงการสบตาการสัมผัสและบทสนทนาที่ลึกซึ้งแต่ทับทิมก็ยังคงอยู่เคียงข้างเธอเสมอไม่เคยละทิ้งไปไหนความจริงใจและความห่วงใยที่ทับทิมแสดงออกทำให้กำแพงในใจของทานตะวันเริ่มพังทลายลงทีละน้อยทีละน้อยเธอเริ่มเปิดใจมากขึ้นเริ่มแบ่งปันเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันและเริ่มใช้เวลาอยู่กับทับทิมอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นเย็นวันหนึ่งขณะที่พวกเธอกำลังดื่มชาอยู่บนระเบียงหน้าบ้านแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมาเป็นสีส้มทองทับทิมหันมามองทานตะวันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความคิดถึงทานตะวันจำได้ไหมตอนที่เรายังเด็กเราชอบมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันตรงนี้ทับทิมพูดพร้อมรอยยิ้มเราเคยสัญญากันว่าจะไม่ทอดทิ้งกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทานตะวันพยักหน้าช้าๆภาพในอดีตผุดขึ้นมาในหัวของเธอภาพของเด็กสาว2 คนที่จับมือกันอย่างแนบแน่นใต้แสงจันทร์สาบานว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปความรู้สึกอบอุ่นและคิดถึงถาโถมเข้ามาในใจเธอจำได้สิทานตะวันตอบเสียงแผ่วแล้วทำไมเธอชะงักไปเล็กน้อยไม่กล้าถามคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจมานานทับทิมเข้าใจสิ่งที่ทานตะวันกำลังจะถามเธอถอนหายใจออกมาเบาๆพี่ขอโทษนะทานตะวันที่พี่จากไปโดยไม่บอกลาทานตะวันสบตากับทับทิมดวงตาของทับทิมเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเศร้าส้อยทานตะวันรู้ว่าทับทิมไม่ได้ต้องการจะจากไปแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เธอต้องทำเช่นนั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะทานตะวันพูดเสียงแผ่วแต่ถ้ามีอะไรทับทิมบอกตะวันได้เสมอนะคะความใกล้ชิดทำให้ทานตะวันเริ่มเปิดใจอีกครั้งเธอเห็นความดีงามและความจริงใจในตัวทับทิมที่ไม่เคยเปลี่ยนไปทับทิมยังคงเป็นคนเดิมที่เธอเคยรักเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยวันหนึ่งขณะที่ทานตะวันกำลังจัดของในห้องนอนของแม่เธอพบกล่องไม้เก่าๆซ่อนอยู่ใต้เตียงในกล่องนั้นมีจดหมายเก่าๆหลายฉบับทานตะวันหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาอ่านเป็นลายมือของแม่ที่เธอคุ้นเคยจดหมายฉบับนั้นพูดถึงความลับของทับทิมและสิ่งที่ทำให้ทับทิมต้องไปแม่ของทานตะวันเขียนว่าแม่รู้ว่าทับทิมต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้งเพียงลำพังแม่สงสารเด็กคนนั้นเหลือเกินทานตะวันอ่านจดหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าหัวใจของเธอเต้นระวาด้วยความสับสนและความสงสัยเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเรื่องราวที่ซับซ้อนเบื้องหลังการจากไปของทับทิมคืนนั้นฝนตกหนักท้องฟ้ามืดครึ้มไปด้วยเมฆฝนเสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทานตะวันกลัวฟ้าร้องมาตั้งแต่เด็กเธอตัวสั่นงันงกอยู่ในห้องนอนทันใดนั้นไฟก็ดับลงทำให้บ้านทั้งหลังมืดสนิททานตะวันกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจและหวาดกลัวเธอคลานเข้าไปใต้ผ้าห่มพยายามซ่อนตัวจากเสียงฟ้าร้องที่ดังกระหึ่มทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงสัมผัสที่อบอุ่นที่โอบกอดเธอไว้จากด้านหลังทานตะวันพี่อยู่นี่แล้วนะเสียงหวานใสนั้นกระซิบเบาๆข้างหูของเธอทานตะวันหันไปมองทับทิม
นั่งอยู่ข้างๆเธอในความมืดใบหน้าของทัพทิมเต็มไปด้วยความห่วงใยเธอเข้ามาปลอบโยนและกอดทานตะวันไว้แน่นความอบอุ่นจากอ้อมกอดของทัพทิมทำให้ทานตะวันรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายลงอย่างมากไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่นี่แล้วทัพทิมพูดพร้อมลูบไล้เส้นผมของทานตะวันเบาๆทานตะวันซบหน้าลงกับไหล่ของทัพทิมปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไปในห้วงอารมณ์ที่คุ้นเคยเธอรู้สึกถึงความปรารถนาที่ถูกเก็บกดมานานเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งทานตะวันเงยหน้าขึ้นมองทัพทิมในความมืดดวงตาของพวกเธอสบกันแววตาของทัพทิมเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจทานตะวันไม่รอช้าเธอเป็นฝ่ายเริ่มต้นจูบทัพทิมอย่างร้อนแรงขึ้นจูบที่เต็มไปด้วยความคิดถึงความปรารถนาและความต้องการที่อาจปฏิเสธไม่ได้ทัพทิมตอบรับจูบนั้นอย่างอ่อนโยนแต่ลึกซึ้งมือของพวกเธอลูบไล้กันอย่างกระหายความร้อนรุมในกายของทั้งสองเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรงทัพทิมค่อยๆประคองใบหน้าของทานตะวันมืออีกข้างลูบไล้ไปตามแผ่นหลังของทานตะวันอย่างช้าๆริมฝีปากของพวกเธอแลกเปลี่ยนจูบกันอย่างดูดดื่มทานตะวันสัมผัสได้ว่าความอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความเร่าร้อนจากทัพทิมเธอปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไปในห้วงอารมณ์นั้นอย่างเต็มที่ความปรารถนาที่ถูกเก็บกดมานานระเบิดออกมาในคืนฝนตกหนักเสื้อผ้าของพวกเธอถูกปลดออกไปอย่างช้าๆทีละชิ้นทานตะวันรู้สึกได้ถึงผิวที่เนียนนุ่มของทับทิมที่แนบชิดกับกายของเธอเสียงลมหายใจที่หบกระชั้นของทั้งสองดังประสานกันในความมืดมิดทับทิมจูบไหลไปตามซอกคอของทานตะวันสร้างความรู้สึกวาบหวิวไปทั่วทั้งร่างทานตะวันเม้มปากแน่นพยายามกลั้นเสียงครางที่กำลังจะเล็ดลอดออกมาร่างกายของพวกเธอหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในค่ำคืนนั้นมีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาและเสียงหัวใจที่เต้นรัวเป็นพยานรักของพวกเธอทั้งสองความรักที่ถูกเก็บงำมานับตั้ง10 ปีได้กลับมาเบ่งบานอีกครั้งในคืนนั้นหลังจบเรื่องร้อนแรงทานตะวันรู้สึกผิดหวังในตัวเองที่ยอมปล่อยใจไปกับทัพทิมแต่ลึกๆแล้วเธอก็กลับมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกทัพทิมกอดเธอไว้ตลอดคืนเหมือนกับจะปกป้องเธอจากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้รุ่งเช้าของอีกวันแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนทานตะวันตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของทัพทิมความอบอุ่นที่โอบล้อมเธอไว้ทำให้ใจเต้นระรัวเธอรู้สึกถึงความสุขและความอิ่มเอมใจที่ไม่เคยได้รับมานานนับ10 ปีแต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกผิดและสับสนก็ยังคงเกาะกุมอยู่ในใจทัพทิมลืมตาขึ้นเธอมองทานตะวันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยนอรุณสวัสดิ์จ้าเธอพูดเสียงแผ่วพร้อมกับจูบลงบนหน้าผากของทานตะวันเบาๆทานตะวันซบหน้าลงกับอกของทัพทิมเธอรู้ดีว่าเธอไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่มีต่อทัพทิมได้อีกต่อไปความรักที่เคยคิดว่าตายไปแล้วได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ทัพทิมคะทานตะวันเรียกชื่ออีกฝ่ายเสียงแผ่วมีบางอย่างที่ตะวันอยากถามทัพทิมกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นเรื่องอะไรจ๊ะทานตะวันเงยหน้าขึ้นมองทัพทิมเรื่องจดหมายของแม่ที่พูดถึงความลับของทัพทิมเธอลังเลเล็กน้อยก่อนจะถามออกไปเมื่อ10 ปีก่อนเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมทัพทิมถึงต้องจากไปโดยไม่บอกลาสีหน้าของทัพทิมเปลี่ยนไปเล็กน้อยแววตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าส้อยและเจ็บปวดเธอหลบสายตาของทานตะวันไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่พี่รู้ว่าทานตะวันต้องสงสัยเรื่องนี้ทัพทิมพูดเสียงแผ่วพี่ขอโทษนะที่เก็บเรื่องนี้ไว้มานานทัพทิมค่อยๆเริ่มต้นเล่าเรื่องราวที่เธอเก็บงำไว้มานานนับ10 ปีเสียงของเธอสั่นเครือเล็กน้อยในตอนแรกแต่เมื่อเธอเล่าไปเรื่อยๆเสียงของเธอก็เริ่มมั่นคงขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนครอบครัวของพี่ประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักธุรกิจของพ่อล้มละลายเรากำลังจะหมดตัวทานตะวันตั้งใจฟังทุกถ้อยคำเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าทัพทิมต้องเผชิญกับเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสขนาดนี้ตอนนั้น
มีผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในท้องถิ่น เขาเป็นคนรวยและมีอำนาจมาก เขาเสนอที่จะช่วยเหลือครอบครัวของพี่ แต่มีข้อแม้ ทับทิมหยุดชะงักไปเล็กน้อย ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ข้อแม้คือ พี่จะต้องแต่งงานกับลูกชายของเขา และต้องไม่ข้องเกี่ยวกับทานตะวันอีก ทานตะวันเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า เบื้องหลังการจากไปของทัพทิมจะมีเรื่องราวที่โหดร้ายขนาดนี้ เขาบอกว่า ถ้าพี่ไม่ทำตามข้อเสนอ ครอบครัวของพี่จะต้องล้มละลาย และทานตะวันก็จะได้รับอันตรายไปด้วย พี่ไม่มีทางเลือกอื่น พี่ต้องปกป้องครอบครัวและทานตะวัน น้ำตาของทัพทิมเริ่มไหลรินลงมา เธอพยายามกลั้นเสียงสะอื้นแต่ก็ทำไม่สำเร็จ พี่รู้ว่าการจากไปโดยไม่บอกลา มันทำให้ทานตะวันเจ็บปวด แต่ตอนนั้นพี่คิดว่าการที่พี่หายไปจากชีวิตของทานตะวันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทานตะวัน ทานตะวันกอดทับทิมแน่น ปล่อยให้น้ำตาไหลรินลงมาอย่างเงียบๆ เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ทับทิมต้องแบกรับมานานนับ10 ปี เธอรู้สึกผิดที่เคยเข้าใจทับทิมผิดมาตลอด เธอไม่เคยรู้เลยว่าทับทิมต้องเสียสละความรักของพวกเธอเพื่อปกป้องเธอ ทับทิม ทานตะวันเรียกชื่ออีกฝ่ายเสียงแผ่ว ตะวันขอโทษ ตะวันไม่เคยรู้เลยว่าทับทิมต้องเจอกับอะไรบ้าง ทั้งสองกอดกันแน่น ปล่อยให้น้ำตาแห่งความเจ็บปวดและความเข้าใจไหลรินลงมาทานตะวันลูบไล้ใบหน้าของทับทิมอย่างอ่อนโยน เธอเช็ดน้ำตาออกจากแก้มของทับทิมด้วยความรักและความเข้าใจทานตะวันจูบทับทิมอย่างอ่อนโยนแต่ลึกซึ้ง เป็นการจูบที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากการที่ต้องจากกันในอดีต แต่ก็เต็มไปด้วยความผูกพันที่ไม่มีอะไรมาทำลายได้ พวกเธอปลอบโยนซึ่งกันและกัน ผ่านสัมผัสอันอ่อนโยนแต่ลึกซึ้ง ร่างกายที่เคยห่างเหินกันมานาน กลับแนบชิดกันอีกครั้ง ทานตะวันสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากทับทิมที่ส่งผ่านเข้ามาถึงหัวใจ เธอเลื่อนมือขึ้นไปลูบไล้เส้นผมของทับทิมอย่างแผ่วเบา และประทับจูบลงบนหน้าผากของทับทิมอย่างอ่อนโยน ทับทิมเองก็จูบตอบทานตะวันอย่างร้อนรุ่ม พวกเธอมอบความรักและความปรารถนาให้กันและกันอย่างเต็มที่ทานตะวันรู้สึกราวกับว่า เธอกำลังจมดิ่งลงไปในห้วงแห่งความสุขและความอิ่มเอมใจที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความลับที่เคยเป็นกำแพงขวางกั้นความรักของพวกเธอได้พังทลายลงแล้ว หลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างถูกเปิดเผยทานตะวันตัดสินใจว่าเธอจะไม่ยอมให้ความลับนั้นมาพรากพวกเธอไปจากกันอีก เธอจะสู้เพื่อความรักของพวกเธอไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรก็ตาม ทับทิมคะทานตะวันพูดพร้อมกับสบตากับทับทิมอย่างแน่วแน่ ตะวันจะไม่ยอมให้เรื่องราวในอดีตมาทำลายความรักของเราอีก ทับทิมมองทานตะวันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความรัก เธอรู้ว่าการตัดสินใจของทานตะวันมีความหมายกับเธอมากแค่ไหน พี่ก็จะไม่ยอมให้ใครมาพรากเราไปจากกันอีกแล้วจ้ะ ทับทิมพูดพร้อมกับจับมือของทานตะวันแน่น เราจะจับมือกันสู้ไปด้วยกันนะ ทานตะวันพยักหน้า เธอรู้ว่าหนทางข้างหน้าไม่ง่าย แต่เมื่อมีทับทิมอยู่เคียงข้าง เธอจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนหลังจากการเปิดเผยความลับ ความสัมพันธ์ของทานตะวันและทับทิมยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น พวกเธอใช้เวลาอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการแจกบ้านทำกับข้าว หรือเดินเล่นในสวน ทั้งสองต่างรู้สึกถึงความสุขที่ได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอีกครั้ง แต่ในใจลึกๆก็ยังมีความกังวลถึงอุปสรรคเบื้องหน้าที่รออยู่ทานตะวันเล่าเรื่องจดหมายของแม่ให้ทับทิมฟังอีกครั้ง พร้อมกับบอกความตั้งใจที่จะสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลคนนั้น และแผนการในอดีต เราจะต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร และทำอะไรกับทับทิมบ้าง ทานตะวันพูดอย่างมุ่งมั่น ตะวันจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก ทับทิมมองทานตะวันด้วยแววตาซาบซึ้ง เธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครยอมต่อสู้เพื่อเธอมากขนาดนี้ พี่ไม่อยากให้ทานตะวันต้องเสี่ยงนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะทานตะวันจับมือทับทิมแน่นเราจะสู้ไปด้วยกันพวกเธอเริ่มสืบหาข้อมูลจากชาวบ้านสูงอายุที่เคยอาศัยอยู่ในละแวกนี้และจากการสอบถามจากคนรู้จักของแม่พวกเธอพบว่าผู้มีอิทธิพลคนนั้นชื่อเสียกำพลเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่ร่ำรวยจากการทำธุรกิจสีเทาหลายอย่างและมีอิทธิพลในท้องถิ่นเป็นอย่างมากเสียกำพลมีลูกชายคนเดียวชื่อภาสกรซึ่งเป็นคนที่ทับทิมต้องแต่งงานด้วยข่าวการกลับมาของทานตะวันและการที่เธอกลับมาสนิทสนมกับทับทิมเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วชาวบ้านบางคนเริ่มจับตามองพวกเธอด้วยความสงสัยและบางคนก็เริ่มแสดงท่าทีต่อต้านเพราะในสังคมชนบทบางครั้งก็ยังคงมีความคิดที่ไม่เปิดกว้างเกี่ยวกับความรักเพศเดียวกันพวกเขากลับมาคบกันอีกแล้วเหรอเสียงซุบซิบนินทาดังขึ้นเมื่อทานตะวันและทับทิมเดินผ่านตลาดไม่อายฟ้าดินบ้างหรือไงอีกเสียงหนึ่งเสริมขึ้นมาทานตะวันพยายามทำเป็นไม่สนใจแต่คำพูดเหล่านั้นก็ยังคงกรีดแทงเข้ามาในใจเธอทับทิมสังเกตเห็นความรู้สึกของทานตะวันเธอจับมือของทานตะวันแน่นเป็นการให้กำลังใจไม่ต้องสนใจหรอกจ้ะทับทิมกระซิบเบาๆเราอยู่ตรงนี้เพื่อกันและกันก็พอแต่แล้วอุปสรรคที่แท้จริงก็ปรากฏขึ้นภาสกรลูกชายของเสียกำพลปรากฏตัวที่บ้านของทับทิมในเย็นวันหนึ่งเขาเป็นชายหนุ่มท่าทางภูมิฐานแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาไม่คิดเลยนะว่าคุณจะยังอยู่แถวนี้คิดว่าคุณจะไปได้ดีกับชีวิตใหม่ซะอีกทับทิมยืนเผชิญหน้ากับภาสกรอย่างใจเย็นคุณภาสกรมีธุระอะไรหรือคะผมมาตามภรรยาของผมกลับบ้านภาสกรพูดพร้อมกับมองมาที่ทานตะวันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจหรือคุณคิดจะทำเรื่องเสื่อมเสียกับผู้หญิงคนนี้อีกทานตะวันก้าวออกมาข้างหน้ายืนเคียงข้างทับทิมอย่างไม่เกรงกลัวทับทิมไม่ใช่ภรรยาของคุณและจะไม่มีวันเป็นภาสกรหัวเราะเยาะ ปากเก่งจริงนะแต่คุณคงไม่รู้ว่ากำลังเล่นอยู่กับใครเขาพยายามจะเอื้อมมือมาจับทับทิมแต่ทานตะวันกลับปัดมือของเขาออกอย่างรวดเร็วอย่ามาแต่ต้องทับทิมทานตะวันพูดเสียงเข้มถ้าคุณไม่ไปเราจะแจ้งตำรวจภาสกรจ้องมองทานตะวันด้วยความโกรธแค้นก่อนจะถอนหายใจออกมาฝากไว้ก่อนเถอะเขาพูดพร้อมกับเดินจากไปหลังจากที่ภาสกรจากไปทานตะวันและทับทิมก็โอบกอดกันแน่นทานตะวันรู้สึกได้ถึงความกลัวที่แฝงอยู่ในตัวของทับทิมแต่เธอก็รู้ว่าทับทิมจะไม่มีวันยอมแพ้ไม่เป็นไรนะทับทิมทานตะวันกระซิบปลอบตะวันจะอยู่ข้างๆทับทิมเสมอคืนนั้นทานตะวันและทับทิมนั่งคุยกันถึงแผนการที่จะเผชิญหน้ากับเสียกำพลและภาสกรพวกเธอรู้ว่าหนทางข้างหน้าเต็มไปด้วยอันตรายแต่พวกเธอก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความรักของพวกเธอท่ามกลางความมืดมิดและอุปสรรคที่รายล้อมทานตะวันและทับทิมพบความเข้มแข็งในกันและกันพวกเธอปลอบโยนและให้กำลังใจซึ่งกันและกันทานตะวันสัมผัสทับทิมอย่างแผ่วเบาแล้วเลื่อนขึ้นมาปลดกระดุมของเสื้อผ้าออกไปทีละเม็ดสายตาของทานตะวันนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใยและกำลังใจเธอประทับจูบลงไปในหน้าผากของทับทิมแล้วเลื่อนลงต่ำลงยังริมฝีปากนุ่มของเธอทั้งสองแลกเปลี่ยนจูบกันอย่างอ่อนโยนและนุ่มนวลเป็นการยืนยันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเธอจะอยู่เคียงข้างกันเสมอความผูกพันที่ลึกซึ้งได้อบอุ้มพวกเธอไว้ในค่ำคืนนั้นเสื้อผ้าที่ค่อยๆถูกปลดออกไปทีละชิ้นทำให้ร่างกายของทั้งสองแนบชิดกันมากขึ้นทานตะวันจูบไล้ไปตามซอกคอของทับทิมสร้างความรู้สึกหวาดหวิวไปทั่วทั้งร่างทับทิมเองก็ตอบรับจูบนั้นด้วยความอ่อนหวานและซาบซึ้งพวกเธอปลอบโยนซึ่งกันและกันผ่านสัมผัสอันอ่อนโยนแต่ลึกซึ้ง
จนกระทั่งร่างกายของพวกเธอหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในความมืดมิดเป็นการยืนยันว่าไม่มีอะไรจะมาทำลายความรักของพวกเธอได้ทานตะวันและทับทิมรู้ว่าหนทางข้างหน้าไม่ง่ายแต่พวกเธอได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมแพ้และจะสู้เพื่อความรักของพวกเธอทานตะวันกอดทับทิมแน่นเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ หลังจากการเผชิญหน้ากับภาสกรทานตะวันและทับทิมก็รู้ว่าพวกเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปิดเผยความจริงทั้งหมดพวกเธอตัดสินใจที่จะไม่หลบซ่อนอีกต่อไปและจะต่อสู้เพื่อความรักและความยุติธรรมเราต้องหาหลักฐานให้มากกว่านี้ทานตะวันพูดอย่างมุ่งมั่นจดหมายของแม่เป็นแค่จุดเริ่มต้นพวกเธอเริ่มรวบรวมข้อมูลอย่างจริงจังทานตะวันย้อนกลับไปค้นเอกสารเก่าๆของแม่และพบสมุดบันทึกเล่มเล็กๆที่แม่เคยเขียนไว้ในนั้นมีรายละเอียดเกี่ยวกับการคอร์รัปชันของเสียกำพลและวิธีการที่เขาใช้อำนาจกดขี่ชาวบ้านรวมถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการบังคับให้ทัพทิมแต่งงานกับลูกชายของเขาทัพทิมเองก็รวบรวมคำให้การจากชาวบ้านบางคนที่ไม่พอใจเสียกำพลแต่กลัวที่จะออกมาพูดซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่เคยถูกเสียกำพลเอาเปรียบหรือข่มขู่พวกเขาค่อยๆเริ่มกล้าที่จะออกมาให้ข้อมูลเมื่อเห็นความมุ่งมั่นของทานตะวันและทัพทิมในที่สุดพวกเธอก็ได้หลักฐานที่มากพอที่จะใช้ในการเปิดโปงเสียกำพลทานตะวันและทัพทิมตัดสินใจที่จะนำเรื่องนี้ไปปรึกษาทนายความคนหนึ่งที่ทานตะวันรู้จักในเมืองเขาเป็นทนายความหนุ่มไฟแรงที่เชื่อมั่นในความยุติธรรมทนายความรับฟังเรื่องราวของพวกเธออย่างตั้งใจและเห็นว่ามีมูลความจริงเขาสัญญาว่าจะช่วยพวกเธออย่างเต็มที่เรื่องนี้ไม่ง่ายนะครับทนายความพูดด้วยสีหน้าจริงจังเสียกำพลมีอิทธิพลมากอาจจะมีแรงกดดันกลับมาเราไม่กลัวหรอกค่ะทานตะวันตอบอย่างหนักแน่นเราจะสู้จนถึงที่สุดวันแห่งการเผชิญหน้ามาถึงทนายความยื่นฟ้องเสียกำพลและภาสกรในข้อหาต่างๆทั้งการใช้อำนาจโดยมิชอบการฉ้อโกงและการข่มขู่คุกคามข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วจังหวัดสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนเสียกำพลพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อกดดันและข่มขู่ทานตะวันและทัพทิมแต่พวกเธอก็ไม่ยอมแพ้ทานตะวันและทัพทิมได้รับสนับสนุนจากชาวบ้านบางส่วนที่กล้าที่จะออกมาเป็นพยานและจากสื่อมวลชนท้องถิ่นที่เริ่มเข้ามาทำข่าวในที่สุดความจริงก็ปรากฏสู่สาธารณะหลักฐานที่ทานตะวันและทัพทิมรวบรวมมานั้นแน่นหนาพอที่จะเอาผิดเสียกำพลและภาสกรได้ศาลตัดสินให้เสียกำพลมีความผิดในหลายข้อหาส่วนภาสกรก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการข่มขู่คุกคามชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของทานตะวันและทัพทิมแต่เป็นชัยชนะของความยุติธรรมและของชาวบ้านที่เคยถูกกดขี่มานานความเข้าใจผิดเกี่ยวกับทัพทิมและการจากไปของเธอก็ถูกคลี่คลายลงผู้คนในหมู่บ้านเริ่มมองพวกเธอด้วยความเข้าใจและยอมรับหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดคลี่คลายลงทานตะวันตัดสินใจที่จะอยู่บ้านเกิดอย่างถาวรเธอตกหลุมรักวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและความอบอุ่นของชุมชนแห่งนี้อีกครั้งทัพทิมเองก็ตัดสินใจที่จะอยู่เคียงข้างทานตะวันพวกเธอร่วมกันปรับปรุงบ้านเก่าของแม่ทานตะวันให้กลายเป็นร้านกาแฟเล็กๆที่ตกแต่งด้วยดอกไม้และต้นไม้นานาชนิดซึ่งเป็นสิ่งที่ทัพทิมรักและมีความสามารถชีวิตใหม่ของพวกเธอเริ่มต้นขึ้นอย่างมีความสุขพวกเธอได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างอิสระและเป็นอิสระจากเงาของอดีตทานตะวันและทัพทิมใช้เวลาแต่ละวันร่วมกันอย่างมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการดูแลร้านกาแฟรดน้ำต้นไม้ในสวนหรือเดินเล่นใต้แสงจันทร์ที่เคยเป็นพยานรักของพวกเธอในคืนหนึ่ง
ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมายังสวนหลังบ้านทานตะวันและทับทิมนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ตัวเดิมทานตะวันมองทับทิมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขตะวันมีความสุขจังเลยค่ะเธอพูดพร้อมกับซบหน้าลงกับไหล่ทับทิมกอดทานตะวันแน่นพี่ก็มีความสุขมากจ้าทานตะวันเงยหน้าขึ้นมองทับทิมดวงตาของเธอฉายแววความปรารถนาที่ไม่อาจเก็บงำได้เธอจูบทับทิมอย่างดูดดื่มและร้อนแรงกว่าครั้งไหนๆเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรักที่สมหวังความสุขที่ล้นและคำสัญญาที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปทับทิมตอบรับจูบนั้นด้วยความรักที่ล้นปรีพวกเธอมอบกายและใจให้กันและกันอย่างเต็มที่เป็นการเฉลิมฉลองความรักที่ผ่านพ้นอุปสรรคมาได้เสื้อผ้าที่ค่อยๆถูกปลดออกไปทีละชิ้นบ่งบอกถึงความต้องการที่รุนแรงของทั้งสองร่างกายที่แนบชิดกันปลุกเร้าความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในทานตะวันจูบไล่ไปตามซอกคอของทับทิมอย่างแผ่วเบาแต่เร่าร้อนทับทิมเองก็ตอบรับสัมผัสเหล่านั้นด้วยความกระหายความรักที่เคยถูกพรากจากกันได้กลับมาเบ่งบานอย่างสมบูรณ์ในคืนนั้น